ที่หลังนั้นจะใช้ใบพัดทิศทางขึ้นมาก็จะเพียงค่อยๆก้าวค่อยๆเดินอุปกรณ์อย่าให้โดนขึ้นมาแล้วนี่เลยนะครับไม่มีปัญหาครับเยี่ยมไหมขึ้นมาเอาชนกรอบนิดหน่อยบิดอุปกรณ์แยกออกเป็น2ชิ้นได้ไหมอุปกรณ์แยกออกแล้วก็เดินเรียบร้อยเลยโอ้โหเรื่องมากๆเลยทีเดียวนะครับที่น้ำสามารถอยู่ได้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องอย่างธรรมชาตินะครับสูงมากแต่ว่าจับพัชพอพัชมาแล้วเก็บมาแล้วโดนนี่กันก็น้อยเลยโอ้โหนะครับเราใช้หน้ามันจับนั่งเชียร์ขอบสระเอาอีกครั้งที่ทีมเรียนมาเป็นคนครับสำหรับท่านที่ถ่ายรูปไม่ทันนะครับดีงามนะชัวร์พร้อมแล้วเอาละคนแชมป์คือคนสุภาพไปแล้วเรียนโดนี่ครับเรียบร้อยโอ้น่ารักมากเลยนะครับวาดได้สวยเนาะขนาดตัวเล็กนะครับเอาพี่ทีมตัวใหญ่ครับพวกเราปราบโกงนี่สวัสดีครับพวกเราขอบคุณครับสวัสดีครับโอ้เยี่ยมเลยครับอันนี้ก็คงไม่ได้นะครับเนื่องจากทีมคุณเริ่มโจทย์ครับเอาละครับในรอบนี้ต้องการรับมา2ตัวและพี่ที่เราทั้ง2ท่านนะครับแล้วก็วงมือเราได้ทำไปแล้วเช่นกันหน่อยตัว5ครับรอบนี้ต้องกล่าวว่าขอบคุณครับบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านที่เป็นการชมนะครับสำหรับติดตามรับชมนะครับดีนะหล่อมากเลยนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นการฝึกให้ทุกท่านเห็นสมาธิของงาน